สำหรับ Darwin Dog Cool Water Intense Parfum สิ่งที่สัมผัสได้ตั้งแต่แรกคือโน้ตของเขามันจะมีส้มแมนดารินโคโคนัทวอเตอร์แล้วก็แอมเบอร์ทั้ง3กลิ่นเนี้ยถูกรวมกันอยู่ในตัวของ Darwin Dog Cool Water Intense ใครเคยดมน้ำหอม Darwin Dog Cool Water รุ่นปกติก็จะรู้ใช่ป่ะว่ากลิ่นนั้นน่ะมันจะมีความแบบสดชื่นหอมสะอาดหอมเฟรชยืนอยู่ท่ามกลางทะเลอาบน้ำวันละ10 รอบแต่ตัวเนี้ยมันจะมีความเข้มเวลาฉีดลงที่ผิวนึกถึงผู้ชายที่มีความสะอาดสะอ้านสดชื่นใส่สูทผูกไทและกลิ่นเนี้ยติดทนนานมากนะครับประมาณ 8-9 ชั่วโมงเลยส่วนตัวใช้แล้วแบบรู้สึกว่าชอบมากๆสำหรับตัวของ Darwin Dog Cool Water Intense ถ้าใครอยากได้น้ำหอมที่มีความเข้มบวกสดชื่นส้มแมนดารินนะครับโคโคนัทวอเตอร์และแอมเบอร์นะครับจัดตัวนี้ได้เลยครับ Darwin Dog Cool Water Intense Parfum